มีกล้วยเส้นหนึ่งด้วยนะพี่ก็มีหนึ่งแก้วก็จ้าว้าวนั่งเล่าว้าวแล้วป้าตัวจะบอกเป็นอะไรนะนี่ถ้าเปิดแอร์เย็นๆสบายๆนั่งเหรอไม่มีด้วยอากาศร้อนไม่รู้คนเป็นบ้าใช่อยู่บ้านสบายๆกินนอนได้กินข้าวเตียแบงกันไม่ได้เกิดคนรวยผู้คนรวยไม่ใช่หรอกดูแล้วปลอดภัยกว่าดีแล้วดีแล้วตอนนี้เมียกำลังมาแรงเมียเซ็ตได้ก็ดีระวังดูดิเพราะว่าได้คนเยอะใครเป็นไม่เป็นเสื้อสีส้มนะคะส้มลายอะค่ะมีทำโยแก้วต้นเนี่ยใช่ต้นเนี่ย
ว่าแต่ก่อนไม่ได้เปิดในร้านใช่ไหมคะ ใช่แต่ก่อน ใช่ เรากินข้างๆไงอย่างว่า ตอนนี้เริ่มขยายแล้ว เยี่ยมมากเลยค่ะ ค่อยๆขยายไป ขายดีอ่ะ อร่อยด้วยอ่ะ โอ้โห แต่ก่อนซื้อกลับบ้านแล้วก็ข้างนอกเพราะว่าข้างนอกที่จะน้อยหน่อยก็เลยซื้อกลับอย่างเดียว นี่เดี๋ยวขยายที่แล้วเป็นที่เขา เฮ้ ห้าง เต็มร้านเลยค่ะวันเนี้ย แต่ก็รักษาระยะอยู่ ค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย เฮ้ยลูกค้าเยอะอะ ตั้งแต่10 โมงเช้าเนี่ยคนเนี้ยคนเยอะ ตอนนึง ปกติมากินอยู่ข้างนอก